รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเวลาเที่ยงคืนคุณจะนึกถึงอะไรเที่ยงคืนก็ต้องหมูกระทะชาบูไงเพราะมันเป็นของกินหนังนึกถึงข้าวมันไก่พระจันทร์ถ้าเที่ยงคืนเนี่ยจริงๆผมจะรู้สึกว่าถึงบรรยากาศแบบท่องราตรีก็จะนึกถึงคลับดนตรีเพลง EDM ไม่ดูหนังเล่นเกมก็นอนครับถ้าไม่ใช่ชีวิตปาร์ตี้ก็จะเป็นความนั่งอยู่กับตัวเองในห้องถ้ามันมืดๆมากๆจะนึกถึงผีเหมือนกันนะแต่ว่ากลัวหลอนๆอยู่นะถ้าตอนเที่ยงคืนอย่างเงี้ยบ้าฉันนอนแล้วเที่ยงคืนน่ะเดี๋ยวนี้นอนก็4 ทุ่มชาวบ้านเหรอนอนกี่โมงนอน3 ทุ่มนอน3 ทุ่มนอน3 ทุ่มตื่น6 โมงเช้าโอ้โหดูซีรีส์ฟังเพลงกินน้ำเต้าหู้ซีรีส์3แบบ3อารมณ์ที่จะบอกเล่าชีวิตของคนกลางคืนหลากหลายรสชาติเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างแอปครับสร้างตัวจนถึงการสร้างเรื่องขึ้นมาเลยครับรู้สึกแบบตกใจที่แบบว่าได้รับบทนี้มีอาชีพเป็นสาวไซด์ไลน์แล้วคิดว่าไม่น่ามีใครเคยได้เห็นผมมุมนี้เท่าไหร่บทนี้คือแบบหินมากๆเราไม่เคยทำข้าวมันไก่เราไม่เคยสับไก่สับจนแบบปวดข้อมือจนตรงนี้มันเป็นพองเลยมันเหมือนข้าวมันไก่อะแหละมันมีความธรรมดาแต่มันจริงโปรเจกต์ Midnight Series เนี่ยนะครับมันเป็นไอเดียเริ่มต้นมาจากไอเดียของคุณโจ้ทิชากรภูเขาทองคือหนึ่งในผู้กำกับของเซตเรื่องนี้คุณโจ้เขาอยากเล่าเรื่องของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มคนที่เป็นพูดง่ายๆว่าเป็นกลุ่มคนชายขอบเป็นกลุ่มคนที่ไม่ค่อยมีซีรีส์หรือตัวละครไปสำรวจชีวิตของกลุ่มคนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหนุ่มเฝ้าโรงแรมม่านรูดสาวเฝ้าร้านซักอกรีดหรือว่าพ่อค้าข้าวมันไก่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคอนเซปต์มันยังหลากหลายอยู่เราก็เลยมาคุยกันแล้วก็มองกันว่าเอ๊ะอะไรคือจุดร่วมของคนกลุ่มนี้เราก็เลยเจอประเด็นที่น่าสนใจว่าคนกลุ่มนี้จริงๆเขาใช้ชีวิตตอนกลางคืนนี่นาก็เลยเป็นที่มาของโปรเจกต์นี้ที่ประกอบไปด้วย Midnight Motel Dirty Laundry แล้วก็ Moonlight Chicken ซึ่งทั้ง3เรื่องกำลังบอกเล่าเรื่องราวของชีวิตคนกลางคืนหลังเที่ยงคืนMidnight Series Special เริ่มกันที่เรื่องราวของวัยรุ่นสร้างตัวจนสร้างเรื่องผมว่าคนเรามีมูลค่าชีวิตติดตัวมาตั้งแต่เกิดละเพราะฉะนั้นคนต้นทุนต่ำๆอย่างผมเนี่ยถ้าไม่พึ่งทางลัดก็หมดสิทธิ์ลืมตาอ้าปาก Midnight Motel ครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างแอปครับสร้างตัวจนถึงการสร้างเรื่องขึ้นมาเลยครับซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็จะมีการแบบว่าพูดถึงเรื่องของสตาร์ทอัพที่แบบมีการผสมผสานระหว่างแบบยุคเก่ากับยุคใหม่ขึ้นก็คือยุคเก่าก็อาจจะมีแบบอาการที่จะชวนเด็กไซด์ไลน์มาเจอกับลูกค้าอะไรอย่างงี้ก็ต้องผ่านพ่อเราแม่เราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าในเรื่องนี้เราก็คิดนวัตกรรมใหม่ขึ้นผ่านแอปพลิเคชันเราจะใช้ชื่อแอปว่าอะไรกูคิดมาทั้งคืนแล้วไซด์ไลน์พร้อมไซด์ไลน์ชนะอะไรไม่เอาแอปของเราชื่อว่าทักครับครับเป็นแอปที่บริการสาวไซด์ไลน์แล้วก็ตรงปกแน่นอนแล้วก็เราจะไม่เอาเปรียบสาวไซด์ไลน์ที่มาทำงานให้เราครับสร้างตัวการสร้างตัวเนี่ยคือเราสร้างแอปขึ้นมาเพื่อสร้างตัวครับสร้างตัวเนี่ยคือเราจะได้รายได้จากแอปนี้แหละเอามาสร้างตัวอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราเกิดมาแบบในครอบครัวที่ต้นทุนต่ำแล้วกันทำให้การที่เราจะเติบโตขึ้นไปในสายธุรกิจเนี่ยมันยากกว่าคนอื่นเขาเราก็เลยต้องทำแอปพลิเคชันเพื่อเอาเงินและรายได้จากแอปพลิเคชันมาสร้างตัวให้เราแบบมีความมั่นคงขึ้นก็แรงที่มันทำให้เกิดแอปนี้มันก็เกิดจากพื้นฐานของตัวละครทุกตัวแหละเพราะว่าอย่างแคทเองก็ชีวิตติดลบอย่างตัวโมดเองก็ไม่รวยสักทีตัวดอยเองก็ผลิตนู่นผลิตนี่ก็ไม่เจริญสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเหมือนเป็นตัวผลักดันทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็แบบทำให้เกิดแอปนี้ขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้หาเงินแบบเพื่อเป้าหมายของเราพอเราทำแอปขึ้นมาใช่ไหมเราสร้างตัวได้ปุ๊บการสร้างเรื่องก็จะมาละเกิดการฆาตกรรมขึ้นในเรื่องนี้ครับซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครต้องไปดูกันในเรื่องจริงๆเนื้อหาหลักของ Midnight Motel อะครับจริงๆอยากนำเสนอเรื่องมูลค่าชีวิตของแต่ละคนมันไม่เท่ากันมันจะเห็นกิมมิคหนึ่งของในเรื่องอะครับ
ก็จะเป็นตัวเลขที่อยู่บนหัวคือไอเดียของคนกลางคืนที่มิดไนท์ทั้งหมดเนี่ยมันเล่าถึงแบบคนกลางคืนที่เหมือนแบบต้นทุนต่ำมากๆแบบอยู่สปอตไลท์แสงแบบเล็กๆอะไรเงี้ยซึ่งในเรื่องเนี่ยทั้งสองคนมีปัญหาทางด้านการเงินใช่ไหมครับแล้วพอมันเจอกันมันแบบเฮ้ยเราตั้งเงื่อนไขบางอย่างให้มันแบบลองทำธุรกิจไหมในด้านมืดอะไรเงี้ยคือในเรื่องมันมีฆาตกรรมมันมีเรื่องที่มันเป็นเรื่องคนกลางคืนอะไรเงี้ยเราลองเบลนด์สิ่งนี้ทั้งหมดคือดาร์คคอมเมดี้เทคโนโลยีแล้วก็ฆาตกรรมเข้าไปเราอยากพูดถึงเรื่องของบริการทางเพศที่มันไม่เหมือนเมื่อก่อนหมายว่ามันมีการดิสลอฟของมันเยอะเหมือนกันในวงการอะไรเงี้ยรวมๆแล้วมันก็จะทำให้มันน่าจะเป็นรสชาติใหม่นะที่ทาง CMTV น่าจะยังไม่มีอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับผม โรงแรมนี้เป็นโรงแรมของป้าผมเป็นโรงแรมของป้าของโมดนะครับซึ่งเป็นโรงแรมเก่าแล้วแหละแล้วก็เหมือนแบบไม่ค่อยมีใครมาแล้วมันเก่าแบบเก่ามากแล้วเราเหมือนทำแอปเนี้ยให้มันโคกับโรงแรมนี้โดยไม่ต้องไปที่อื่นเลยใช้โรงแรมนี้แหละเป็นฐานทัพของเราเราก็เลยเหมือนแบบปลอดภัยแล้วก็ประหยัดด้วยก็คือแคทเนี่ยเขาจะใช้โรงแรมของโมดเพื่อรับแขกอยู่แล้วเป็นประจำโดยมีซันที่เป็นเหมือนแบบแมงดาที่แบบว่าจะส่งเรามาให้แบบรับแขกที่โรงแรมนี้เป็นประจำอยู่แล้วเราก็จะพัวพันอยู่กับโรงแรมนี้แหละมาก่อนหน้าก็เหมือนเห็นช่องทางว่าเฮ้ยไอ้นี่มันโดนเอาเปรียบว่ะเฮ้ยไอ้นี่มันโดนไอ้นี่เอาเปรียบว่ะเราดึงไอ้นี่มาจากไอ้นู่นดีกว่าดึงไอ้นี่มาอยู่กับเราแล้วทำแอปขึ้นมาโดยเราไปปรึกษาเพื่อนเราคือไอ้โม่ก็ทำแอปไม่เป็นเพื่อนเราชื่อดอยน่ะทำแอปเป็นแล้วเป็นเพื่อนสนิทกับเราอยากแบบพาแอปเนี้ยไปถึงแบบยูนิคอร์นได้เลยยูนิคอร์นก็คือการทำธุรกิจที่มี 1,000 ล้านบาทขึ้นไปโดยแบบเริ่มจากศูนย์อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยคือหนทางรวยของเราก็เลยร่วมมือกับโมดใช่ก็เลยแบบได้ร่วมมือกันเพื่อที่จะแบบมีเป้าหมายในการหาเงินเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของแคทก็คือเงินดอยมันก็จะเนิร์ดนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนไอ้ตัวหลุยอ่ะนิดหน่อยแบบสตาร์ทอัพอย่างเงี้ยยูนิคอร์นอย่างเงี้ยเราก็แบบผมไม่เคยรู้ศัพท์พวกนี้มาก่อนเลยอย่างเงี้ยแล้วผมจะไม่คุ้นปากเวลาพูดไปอย่างเงี้ยผมก็ต้องไปทำกันบ้านแบบอ่านเลยดีว่าวันนี้มันจะพูดอะไรแล้วมันบทมันยาวด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็แต่พอถ่ายออกมาจริงแล้วมันดูผมรู้สึกว่ามันดูเท่นะเหมือนเราแบบเราดูฉลาดจังวะบางทีเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแต่ว่ามันดูฉลาดดีตอนที่เราแบบเหมือนเราแบบเก่ง IT อย่างเงี้ยเราก็ไปบีฟว่าตอนนี้แอปเราขาดตรงนี้นะตอนนี้โปรแกรมมันแหลกตรงนี้อยู่เราต้องไปเพิ่มซอฟต์แวร์ตรงนี้เราต้องไปแก้บั๊กตรงนี้นะซึ่งมันเป็นอะไรที่เราไม่เคยพูดมาก่อนนี่ครับผมคือน้องหลุยอะเขาเป็นคนที่ดูเนิร์ดอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกแบบเอ็นดูตัวละครนี้เอ็นดูหลุยที่แบบเล่นเป็นตัวน้องดอยอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเหมาะนะคือคิดถึงคนอื่นไม่ได้แล้วแบบหลุยเหมาะมากอะไรเงี้ยแล้วด้วยแบบจังหวะการพูดหรือว่าเรื่องของแบบวิธีพูดเรารู้สึกว่าน่ารักอะตัวละครนี้น่ารักมากจริงแล้วเล่นเป็นเพื่อนพี่ออฟด้วยก็คือเล่นเป็นเพื่อนโมดซึ่งหลุย22พี่ออฟ32 10 ปีต้องเล่นเป็นเพื่อนพี่ออฟเป็นอะไรที่ท้าทายดีแล้วก็รู้สึกว่าน่าน้อยมากเนาะที่โอกาสที่จะเล่นมาแบบปกติน่าจะเล่นเป็นน้องอันนี้เล่นเป็นเพื่อนพี่ออฟเลยรู้สึกว่าสนุกมากๆได้ร่วมงานกับพี่ออฟนะครับผมรับบทเป็นพ่อเล้าก็คือจะมีแจนเนี่ยเป็นเหมือนเด็กเล้าอันดับหนึ่งที่แบบเราจะคอยส่งให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็จะมาใช้ที่โรงแรมเนี้ยเป็นโรงแรมหลักในการแบบพบเจอลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าบอกว่าไลน์ไหมก็นั่นแหละมันก็พลิกจากที่เล่นมาเลยพลิกแบบอย่างนี้เลยปึ๊บอย่างนี้เลยหน้ามือเป็นหลังมือเลยตอนแรกแบบรู้สึกแบบตกใจที่แบบว่าได้รับบทนี้แบบว่าพอเรารู้ว่าโอเคแคทมีอาชีพเป็นสาวไซด์ไลน์แล้วคือมันตกใจที่ว่าคาแรคเตอร์มันน่าสนใจมากเพราะว่าปกติมันไม่ได้มีสาวไซด์ไลน์ที่ได้รับบทนำแบบคาแรคเตอร์ของบทนำมันไม่ได้มีคนอาชีพนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจด้วยแบบเราอยากรู้เรียนรู้ตัวละครได้แหละว่าคนเนี้ยนางแคทเนี่ยทำไมนางถึงมาทำอาชีพนี้แล้วตอนทำอาชีพนี้นางรู้สึกยังไงคือสำหรับแจไม่อยากให้คนแบบว่าติดภาพว่าสาวไซด์ไลน์ต้องเป็นแบบไหนตัวละครเนี้ยมันไม่ได้แบบแต่ว่าแบบมาทำไซด์ไลน์ต้องเซ็กซี่อย่างเดียวอะไรเงี้ยเราอาจจะมีมุมแบบน่ารักโก้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใส่เข้าไปด้วยเพื่อให้รู้สึกว่าแบบมันไม่ได้แบบเหมือนภาพจำของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นความมันครับความสนุกความแปลกใหม่ที่เป็นการทำงานอีกแบบหนึ่งเลยที่เราไม่เคยเจอครับสนุกดีด้วยตัวคาแรคเตอร์โมดเขาใกล้กับพี่ออฟมากแล้วเรารู้สึกว่าพี่ออฟเขาถ่ายทอดมาได้ดีมากแล้วเราก็หลงรักตัวละครนี้จริงๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีชีวิตที่แบบที่เราจะชอบผู้ชายแบบนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ออฟเขาก็แบบตั้งใจทำงานมาก
บอกผู้หญิงว่าทำกันแบบนี้ป่าวะนี่ เป็นบ้าอะไรนะไม่ใช่หัวกัน เป็นอย่างเงี้ยเป็นไหล่ตอนแรกมันไม่ใช่แบบไม่เอา ความมันของเรื่องนี้ผมมองว่าพอแต่ละคาแรคเตอร์มันอยู่ด้วยกันนะพี่อย่างเราอย่างเงี้ยจะกลายเป็นว่าเราเป็นคาแรคเตอร์หนึ่งนะที่เป็นเจ้าเล่ห์และคิดหาทางรอดของตัวเองตลอดเวลาว่าจะทำยังไงให้รอดวะพี่ออกก็จะเป็นสายแบบเนิร์ดฉลาดก็จะคิดหาแผนการต่างๆ ส่วนเราก็จะหาแผนการคอยตลบอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะแบบไปมาอยู่อย่างเงี้ยครับ ผมว่าต้องดูการเข้าคู่ระหว่างออฟและม่อนครับทุกฉากเลยนะมันเหมือนดูคนทะเลาะกันที่เชื่อเฉือนด้วยคำพูด มากกว่าการใช้กำลังหมายว่าแล้วสองคนนี้เข้ากันน่ะเราดูทุกครั้งมันก็เฮ้ยสนุกดีว่ะอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับสนุกมากๆอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยไม่เจ็บแต่โกรธไม่เจ็บแต่กูจำนะพี่ออฟบอก รู้สึกเป็นเรื่องที่โชคดีมากที่โลเคชันของเรื่องนี้ถ่ายที่โรงแรมเพราะว่าคือช่วงนั้นน่ะหนูถ่ายละครเยอะมากๆแบบมันถ่ายทับกัน3เรื่องอย่างเงี้ยแล้วเรื่องนี้ก็คือ Midnight ใช่ไหมคะมันคือถ่ายตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึงแบบเที่ยงคืนบางทีมีแบบคิว4 วันอย่างเงี้ยแจนก็คือนอนที่นั่นเลยคือไม่กลับเลยก็คือบอกว่าถ้าสมมติว่าคือผมมันเป็นคนกลัวผีใช่ป่ะแล้วพอเราเจอโรงแรมเก่าๆอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราไม่กล้านอนก็เลยถามแจนว่าแจนนอนไม่กลัวผีเหรอมันบอกว่าถ้าไม่นอนกูจะกลายเป็นผีแทนแล้วค่ะ เพราะถ้าเราแบบขับรถตอนแบบเที่ยงคืนแล้วกว่าจะถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยแบบมันง่วงแล้วอะก็เลยแบบนอนไปเถอะมันง่วงแล้วผีมาหลอกก็ไม่รู้ละ ซีรีส์แนวเนี้ยยังไม่ค่อยเห็นเลยอะเล่ามุมมองของแบบไซด์ไลน์แล้วพอมาประยุกต์กับเป็นในแอปเนี่ยมันจะเป็นยังไงพอมันอัปเกรดเวอร์ชันมาแล้วอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าแปลกใหม่และน่าสนใจมันไม่ได้มีแค่เรื่องแอปอย่างเดียวมันจะมีปัญหาที่ตามมาอีกหลายๆเรื่องเลยด้วยตัวเรื่องเนี่ยมันมีความตลกแอคชั่นมีการแบบสืบสวนสอบสวนมีการแบบแทงข้างหลังกันมีการแบบคิดแผนนู้นแผนนี้นี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันน่าดูคือทุกคนตั้งใจทำงานมากแบบอยากให้ดูจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกอีกอย่างนึงก็คือมันเป็นความใหม่ของการนำเสนอเรื่องของสตาร์ทอัพนะคะเป็นพล็อตที่น่าสนใจเราอ่านครั้งแรกแล้วเราก็อยากเล่นเลยกับเรื่องนี้อย่างเงี้ยก็หวังว่าทุกคนก็คงคิดเหมือนเราเหมือนกันนะคะเรื่องราวมันเยอะมากแล้วก็ทุกอย่างมันตัดเร็วอย่างเงี้ยเลยอยากให้ทุกคนแบบได้ติดตามกันเพราะว่ามันเป็นแบบที่สมัยใหม่อ่ะทุกอย่างมันเร็วไปหมดต้องดูทุกตอนครับถ้างานนี้ไปได้สวยชีวิตพวกเราก็จะดีขึ้นแต่กลับกันถ้ามันเละพวกเราก็คงจะจบเฮช่วงหน้าเปิดเบื้องหลังสุดฮาจากซีรีส์ Dirty Laundry ซักอบร้ายนายสะอาดอย่าเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ไม่มีเต้นรูดเสาอย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยเต้นกับเสามันก็จะมีความแบบไม่ชินอะบางทีบทมาเท่านี้พี่เขาก็เล่นไปเท่านี้ก็คือว่าบทมีไว้แค่ตั้งไว้เฉยอิมพอไว้สุดๆเล่นไปเองสุดๆโอ้โหโดยคู่เราก็คือยังไงโดยเฉพาะเฟยก็คือมาหมดทุกอย่าง Midnight Series Special